ถ้าคุณมี3อาการนี้เบาหวานอาจแอบย่องเข้ามาแล้ว ไม่ต้องอ้วนก็เป็นได้ ระวังให้ดี ดื่มทั้งวันยังหิวน้ำอีก น้ำตาลในเลือดอาจสูง เข้าห้องน้ำถี่จนเพื่อนทัก ร่างกายกำลังระบายความหวานออกถ้าปล่อยไว้นานๆ จะเสี่ยงทำให้ตาเสื่อม ไตพัง หัวใจรวน เช็คอาการวันนี้แก้ทันที ดีกว่ารู้ตัวเมื่อสายไปแล้ว